ในวันที่โลกเปลี่ยนไปสภาพแวดล้อมที่แปรปรวนวิถีชีวิตแบบเดิมๆไม่เพียงพอสำหรับอนาคตอีกต่อไปแล้วพื้นที่ตำบลบ้านกลางดั้งเดิมนะครับเป็นพื้นที่ชนบทด้วยนโยบายของรัฐบาลก็เอานิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือมาลงในพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านกลางได้จัดหาพื้นที่ที่ทำสนามกีฬาจะทำพื้นที่ตรงนี้เป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศในบางโรงงานที่เขามีเศษวัสดุที่เหลือจากภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็มาร่วมไม้ร่วมมือกับชุมชนสามารถสร้างรายได้ให้ชุมชนได้เรื่องพลังงานสะอาดและเทศบาลผลักดันให้ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ครบทุก 12 หมู่บ้านเลยครับเทศบาลประสบความสำเร็จมาถึงขนาดนี้ก็ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือจากหลายภาคส่วนบ้านกลางจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราจะเดินก้าวไปพร้อมกันครับดีใจนะคะว่ากลุ่มเล็กๆของเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สิ่งแวดล้อมของตำบลเราเนี่ยได้รับรางวัลในระดับประเทศธรรมชาติก็พร้อมจะกลับมาสร้างความสมดุลให้เราเสมอมาร่วมกันสร้างความยั่งยืนให้เติบโตไปพร้อมกันเพื่อส่งต่อมรดกที่งดงามนี้ให้เป็นรากฐานที่มั่นคงกับประเทศไทยตลอดไป
ครับสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านกลางที่รักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันศุกร์ที่26เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช2569วันนี้ตรงกับขึ้น12ค่ำเดือน10เหนือนะเจ้าวันนี้เราก็มีข่าวสารมาอู้จากกันทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลางและข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกันเหมือนเช่นเคยนะเจ้าข่าวแรกวันนี้เป็นประกาศจากผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลบ้านกลางเรื่องคือมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านกลางเขตเลือกตั้งที่1กรณีแตนตำแหน่งติว่างโดยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านกลางเขตเลือกตั้งที่1อำเภอเมืองละปูนได้พ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่11พฤษภาคม2568และคณะกรรมการเลือกตั้งก็ได้มีคำสั่งในเรื่องของการขยายระยะเวลาคือมีการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านกลางเขตเลือกตั้งที่1กรณีแตนตำแหน่งที่ว่างออกไปแหม395วันนับแต่วันตีครบกำหนดระยะเวลาตีต้องจัดคือมีการเลือกตั้งนะเจ้าดังนั้นก็ได้มีประกาศในเรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านกลางซึ่งก็ได้มีการดำเนินการก็คือจะมีวันเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่9เดือนสิงหาคม2569ระยะเวลาสมัครรับเลือกตั้งตั้งแต่วันที่29มิถุนายน2569ถึงวันที่3กรกฎาคม2569เวลา 8:30 นาทีจนถึง16:30 นาทีสถานที่รับสมัครก็คือห้องประชุมศาลาประชาคมสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านกลางจำนวนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านกลางที่จะมีการเลือกตั้งทั้งสิ้น1คนนะเจ้าการเลือกตั้งคือถือเขตของสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านกลางเป็นเขตเลือกตั้งแล้วก็เขตเลือกตั้งสมาชิกเทศบาลตำบลบ้านกลางมีจำนวน1เขตนะเจ้าซึ่งก็คือเขตเลือกตั้งที่1ประกอบไปด้วยหมู่ที่1บ้านพญาภาพหมู่ที่3บ้านขี้เหล็กหมู่ที่4บ้านสันปะฝ้ายหมู่ที่6บ้านสิงเคิงหมู่ที่9บ้านกลางหมู่ที่11บ้านหอชายและหมู่ที่12บ้านแจ่มพัฒนานะเจ้าซึ่งหลักฐานในเรื่องของการสมัครรับเลือกตั้งก็ประกอบไปด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านใบรับรองแพทย์การธรรมเนียมการสมัครสมาชิกสภาจำนวน 2,000 บาทหูปไทยหน้าตรงบ่สวมหมวกหลักฐานแสดงการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นระยะเวลาติดต่อกัน3ปีนะเจ้านับถึงวันตีสมัครรับเลือกตั้งซึ่งก็ได้แก่ปีภาษี2566จนถึง2568หลักฐานอื่นๆนะเจ้าอาทิเช่นเอกสารใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะเจ้าสูติบัตรหลักฐานหรือว่าใบรับรองแสดงการเกิดถิ่นที่อยู่ก็สามารถนำเอามาแสดงได้นะเจ้าซึ่งในวันที่26มิถุนายน2569เวลาบ่ายโมงครึ่งก็จะมีการประชุมชี้แจงเกี่ยวกับการสมัครรับเลือกตั้งของผู้ที่จะลงสมัครนะเจ้าโดยท่านผอกกตประจำเทศบาลซึ่งก็จะได้มีการแนะนำรายละเอียดในเรื่องของเอกสารหลักฐานสำคัญในวันยื่นใบสมัครนะเจ้ารวมจนถึงข้อกฎหมายระเบียบต่างๆที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลได้คือผู้ที่ต้องการมาสมัครเนี่ยได้รับทราบนะเจ้าซึ่งก็จะจัดประชุมในวันที่26มิถุนายนบ่ายโมงครึ่งที่ห้องประชุมฝ้ายคำนะเจ้าซึ่งทางศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งของเทศบาลตำบลบ้านกลางเองก็ขอเชิญชวนสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเขตเลือกตั้งที่1แต่ตำแหน่งที่ว่างนะเจ้าก็จะรับสมัครตั้งแต่วันที่29มิถุนายนถึงวันที่3กรกฎาคม2569เวลา 8:30 นาทีถึง 16:30 นาทีนะเจ้าห้องประชุมศาลาประชาคมเทศบาลตำบลบ้านกลางวันเลือกตั้งก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่9สิงหาคม2569นะเจ้าหรือท่านไหนอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อมายังศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งของเทศบาลตำบลบ้านกลางหมายเลขโทรศัพท์053 090 711ต่อ
106ในวันแล้วก็เวลาราชการนะเจ้ามาฟังข่าวจากทางสำนักปลัดกันพ่องนะเจ้าก็ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความตระหนักแล้วก็สร้างจิตสำนึกในเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก26มิถุนายน2569นะเจ้าซึ่งทางจังหวัดลำพูนเองเปิ้นก็ได้รับแจ้งมาจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในเรื่องแนวทางการรณรงค์การประชาสัมพันธ์นะเจ้าเพื่อเป็นการสร้างการเรียนรู้ในวันต่อต้านยาเสพติดโลกคือแก่พี่น้องประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลนะเจ้าตีเปิ้นก็มุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่องถือว่าเป็นวาระสำคัญของชาตินะเจ้าเพื่อปลุกจิตสำนึกสร้างความตระหนักรู้รวมจนถึงรวมพลังทุกภาคส่วนคือเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหายาเสพติดนะเจ้าจึงได้จัดกิจกรรมเกี่ยวกับการสร้างจิตสำนึกในเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดโดยการแสดงสัญลักษณ์การสวมใส่เสื้อสีขาวเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะเจ้าในวันที่26มิถุนายน2569ตั้งแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไปนะเจ้าตีอาคารประสิทธิ์ยิมศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเตวีของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้าซึ่งภายในงานก็จะมีการรับฟังการบรรยายในหัวข้อของการรู้เท่าทันห่างไกลยาเสพติดวิทยากรจากศูนย์ฝึกและก็อบรมเด็กเยาวชนเจียงใหม่นะเจ้ารวมจนถึงนิทรรศการต่างๆที่น่าสนใจนะเจ้าอาทิเช่นกิจกรรมซุ่มนิทรรศการความรู้เกี่ยวกับการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดของน้องๆนักเรียนโรงเรียนเทศบาล1บ้านกลางนะเจ้ากิจกรรมซุ่มนิทรรศการความรู้เกี่ยวกับรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดจากกองสาธารณสุขของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้ารวมจนถึงนิทรรศการ To be number one มีโฟกซองแล้วก็นิทรรศการวันงดสูบบุหรี่โลกตยนะเจ้าซึ่งก็มีหน่วยงานตีมารวมจัดนิทรรศการหลายๆหน่วยงานด้วยกันนะเจ้าตีเปิ้นได้เล็งเห็นถึงความสำคัญก็คือจากสถานพินิจแล้วก็คุ้มครองเด็กเยาวชนจังหวัดลำพูนโรงพยาบาลพริ้นลำพูนสถานีตำรวจภูธรนิคมอุตสาหกรรมนะเจ้าซึ่งก็มีการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดโดยนะเจ้าทั้งฟุตบอลชายทีม7คนแล้วก็แชร์บอลหญิงนะเจ้าแชร์บอลหญิงทีม7คนในช่วงบ่ายโดยนะเจ้าก็ทั้งหมดนี้เป็นกิจกรรมในเรื่องของการสร้างความตระหนักสร้างจิตสำนึกในการต่อต้านยาเสพติดในวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะเจ้าจัดขึ้นในวันที่26มิถุนายนเวลา 9 โมงเจ้าเป็นต้นไปตีอาคารประสิทธิ์ยิมศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเตวีของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้ามาฟังข่าวจากหน่วยงานราชการอื่นกันพ่องนะเจ้าก็เป็นข่าวจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำพูนนะเจ้าเปิ้นก็เชิญชวนพี่น้องเจ้าลำพูนรวมจนถึงผู้ที่สนใจร่วมสั่งจองกุ้งขาวคุณภาพสดใหม่สะอาดปลอดภัยจากฟาร์มเกษตรกรโดยตรงนะเจ้าซึ่งก็จะได้รับราคาพิเศษสุดคุ้มก็คือเป็นกุ้งขาวไส้ L นะเจ้าไส้ L ขนาดประมาณ40ถึง45ตัวต่อกิโลกรัมนะเจ้าเพียงกิโลกรัมละ198 บาทต่ออันนะเจ้าโดยท่านสามารถจองสินค้าได้ในตั้งแต่วันนี้นะเจ้าจนถึงก็คือจองได้ตั้งแต่ก็คือจนถึงวันนี้นะเจ้าวันศุกร์ที่26มิถุนายน2569ภายในเวลา4 โมงแรงนะเจ้าก็ท่านไหนที่สนใจก็สามารถจองได้นะเจ้าในวันนี้แห่งวันหนึ่งเป็นวันสุดท้ายนะเจ้าแล้วก็ระยะเวลาในเรื่องของการรับสินค้าก็คือวันจันทร์ที่29มิถุนายนเวลา 9 โมงจนถึงบ่าย 2 โมงนะเจ้าตีหน้าอาคารสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำพูนตำบลเวียงยองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะเจ้าโดยช่องทางการติดต่อแล้วก็สั่งจองโทรศัพท์ไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์053 561 489 053 561 489
489นะเจ้าสนใจก็จองก่อนภายในวันนี้ก่อน4โมงแลงนะเจ้าแล้วก็รับสินค้าในวันจันทร์ที่29มิถุนายนตั้งแต่เวลา9โมงจนถึงบ่าย2โมงนะเจ้าสนใจหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์053561 489ในวันแล้วก็เวลาราชการนะเจ้ามาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้าก็เป็นข่าวเตือนภัยในเรื่องของการโอนเงินเข้าบัญชีนะเจ้าอาจจะมีเงินโอนเข้าบัญชีเฮาโดยบ่จ่ายคนที่เฮาฮู้จักหรือว่าแจ้งมาว่าโอนสตางค์ผิดหรือโอนคืนคือกรรมนะเจ้าก็บางทีสตางค์ก้อนนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการกระทำผิดหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลลวงตีพวกมิจฉาชีพเนี่ยมันจะจ่ายหลอกเหยื่ออย่างเฮาในการโอนเงินไปยังบัญชีอื่นๆนะเจ้าถ้าเกิดว่ามีสตางค์โอนเข้าบัญชีเฮาโดยปริศนาเนี่ยบดีใจเตือนะเจ้าคือห้ามโอนคืนในทันทีเพราะว่าเฮาอาจจะตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพได้นะเจ้าแล้วก็เก็บหลักฐานในเรื่องของการรับเงินอย่างเช่นสลิปการโอนเงินหรือว่าข้อความแจ้งเตือนเอาไว้ก่อนนะเจ้าแล้วก็ไปบันทึกข้อมูลติดต่อต่างๆอย่างเช่นเบอร์โทร ID LINE อีเมลชื่อบัญชีผู้อื่นนะเจ้าแล้วก็ไปติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชีตีได้รับเงินโดยเร็วเพื่อเป็นการตรวจสอบที่มาที่ไปนะเจ้าเพราะว่ามิจฉาชีพจะใจกลลวงประมาณนี้นะเจ้าในเรื่องของการโอนเงินไปยังบัญชีอื่นซึ่งเราจะต้องมีสติทุกครั้งบ่ลงกลแล้วก็บ่ลงเป็นเหยื่อนะเจ้าหากพบเหตุอันน่าสงสัยหรือว่าเราจะโดนมิจฉาชีพหลอกลวงก่อนะเจ้าติดต่อไปได้ตีเบอร์สายด่วน1441ได้ตลอด24ชั่วโมงนะเจ้าก่อนจะลากันไปก็มีสาระน่ารู้ในเรื่องของอันตรายจากภาวะร่างกายขาดน้ำนะเจ้าภาวะร่างกายขาดน้ำก็คือภาวะที่ร่างกายเฮาสูญเสียน้ำแล้วก็เกลือแร่มากกว่าที่จะได้รับเข้าสู่ร่างกายนะเจ้าก็เลยทำให้ร่างกายของเฮาเนี่ยบ่สามารถทำงานได้ตามปกติสาเหตุที่ทำให้ร่างกายเฮาขาดน้ำนะเจ้าก็อาจจะมาจากอากาศที่ร้อนจัดการทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นเวลาเมินๆนะเจ้าการออกกำลังกายหนักเกินไปท้องเสียหรืออาเจียนดื่มน้ำน้อยเกินไปนะเจ้าการดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะเจ้าหรือแม้กระทั่งอยู่ในที่สูงหรือเดินทางเป็นระยะเวลาเมินๆนะเจ้าดังนั้นอันตรายจากภาวะขาดน้ำก็อาจจะทำให้ร่างกายเฮาผิดปกติถ้าเป็นระดับเล็กน้อยก็อาจจะมีอาการปวดศีรษะอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายปากแห้งคอแห้งปัสสาวะน้อยแล้วก็มีสีเข้มนั่นเองนะเจ้าในระดับปานกลางก็จะมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดสมาธิลดลงงุดงิดกล้ามเนื้อเป็นตะคริวนะเจ้าส่วนในระดับที่รุนแรงก็คือชีพจรเต้นเร็วความดันโลหิตต่ำช็อกหมดสตินะเจ้าเอาไว้ว่าทำงานผิดปกติอาจจะเสียชีวิตได้นะเจ้าดังนั้นก็คือดำเนินการโดยรีบส่งโรงพยาบาลโดยทันทีนะเจ้าซึ่งกลุ่มเสี่ยงที่ควรระวังเป็นพิเศษเลยก็คือผู้สูงอายุเด็กเล็กหญิงตั้งครรภ์ผู้ที่ทำงานกลางแจ้งหรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือจะต้องพักฟื้นนะเจ้าซึ่งวิธีการป้องกันร่างกายขาดน้ำก็คือง่ายๆเลยดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอวันละ 6-8 แก้วนะเจ้าหรือมากกว่านั้นเมื่อร่างกายเฮาสูญเสียเหงื่อหรือน้ำเป็นพิเศษหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งเมินๆนะเจ้าสวมเสื้อผ้าตีระบายอากาศได้ดีเพื่อเป็นการช่วยลดความร้อนของร่างกายรับประทานอาหารที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบอย่างเช่นผักผลไม้ต่างๆนะเจ้าแล้วก็หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนมากเกินไปนะเจ้าดังนั้นร่างกายขาดน้ำอันตรายกว่าที่เฮาคิดไว้นะเจ้าดังนั้นก็ควรจะพยายามสังเกตตัวเก่าแล้วก็ดูแลสุขภาพของท่านกันตยนะเจ้าสำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้วต้องขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังวันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสาทาเศร้าผู้ประกาศก็ต้องขอลาไปก่อนป้ากันได้ใหม่ในวันจันทร์นะเจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า